ครับน้องกล้วยหอมครับผมหลังฝนตกครับสภาพครับผมดูเนาะแบบเต็มที่เลยครับฝนเพิ่งหยุดครับผมฝนตกแรงๆนะครับสภาพหลังฝนตกทำสปาข้างในครับสนุกเขาแล้วครับเอาแต่ไปเล่นน้ำฝนมาครับผมขาเธอทั้งนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับผมสภาพด้วยทำสปาครับผมหลังฝนตกคันขาเอายังไงอีกเราบอกเอาที่สบายใจเลยครับเอาจะมีที่นอนไหมคืนนี้โอ้โหถูแล้วเด็ดดินเสร็จก็คันครับตัวนี้เมื่อยแล้วบ่ยังครับยังไม่เหนื่อยขุดหลุมนี้แล้วครับผมขุดบ่อรอบปลาครับยังขอหน่อยวันนี้ขอหน่อยฝนตกหนักครับผมเมื่อกี้ฝนตกหนักเลยสภาพที่เห็นครับชุบแป้งทอดแล้วครับกล้วยหอมชุบแป้งทอดครับนี่โชว์แล้วครับผมโชว์แล้วยังไม่ได้ทำการสะอาดเลยครับผมฝนเพิ่งหยุดเมื่อกี้เองครับเฮ้ยไม่เอาเป็นยังไงสนุกไหมฮะจะขุดอีกหลุมหนึ่งขุดบ่อยแล้วครับเดี๋ยวใครจะอาบน้ำให้ทีนี้เป็นยังไงคันแล้วครับคันแล้วบอกขอหน่อยวันนี้เล่นคิดต้มหน่อยทำสปาโคนหน่อยโอ้เลย
เลยนู่นไปเล่นนู่นเลยคันขาหลังเริ่มคันแล้วเข้ามากวนหนูเหรอกินยังเล่นสนุกเฮ้ยเข้ามากวนนะเดี๋ยวออกมาเองก็ได้ไปแล้วแอบไปไหนอีกถูกแปรงแล้วก็ถูครับโอ้ล้มดูครับโยกแล้วนี่กล้วยหอมจอมพลังครับถูทีหนึ่งครับผมโรงโยกแล้วครับพังเด้อมันมีที่หลบฝนนะเอาหญ้ามากินหญ้าก่อนแกเหนื่อยเอาเหนื่อยแล้วเพิ่มพลังก่อนเป็นยังไงไปแล้วครับผมเหนื่อยแล้วเอาให้ลงพังอีกครับเคยชนตรงนี้นะครับผมชนตรงนี้แล้วพังมาแล้วติดใจเลยหอมชุบแป้งทอดครับผมวันนี้แต่อย่าพาน้องไปทอดก่อนครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ